วัสดีค่ะก็กลับมาช่องรักสุขภาพอีกแล้วนะคะช่องของคนรักสุขภาพค่ะมาชวนทำเมนูคีโตให้ง่ายกับผัดหมูขมิ้นถั่วฝักยาวคีโตกันนะคะแต่ก่อนไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ก่อนค่ะขั้นตอนแรกนะคะเราก็มาเตรียมถั่วกันก่อนค่ะถั่วนะคะเราก็หั่นอย่างไรลักษณะอย่างนี้นะเฉียงๆนะคะมาเตรียมนะคะในส่วนของเนื้อหมูกันนะคะหลังจากนั้นนะคะเราจะมาตำเครื่องกันนะคะโดยที่เราจะใช้กระเทียมจีนไทยค่ะตามด้วยเกลือนะคะซึ่งเป็นดอกเกลือนะคะและขมิ้นค่ะหลังจากนั้นนะคะตำทุกอย่างให้เข้ากันนะคะให้ละเอียดที่สุดค่ะเราจะตำให้เครื่องเนียนประมาณนี้นะคะก็มันจะเป็นนะคะสมุนไพรออกมาเต็มเลยนะคะเดี๋ยวเราไปผัดกันค่ะทีนี้นะคะเดี๋ยวเราจะตั้งไฟกันนะคะโดยที่เราจะใช้น้ำมันมะกอกค่ะเราจะใส่กันเลยนะคะแล้วตามด้วยนะคะหมูนะคะที่เราหั่นไว้นะคะผัดกับเครื่องเทศนะคะให้หอม5 ทีนะคะของที่จะออกแล้วนะคะเราจะมาทำซอสกันนะคะโดยที่เราจะใช้นะคะในส่วนของน้ำมันหอยก่อนค่ะตามด้วยซีอิ๊วขาวคีโตนะคะและสารแทนความหวานคนทุกอย่างให้เข้ากันจนสารแทนความหวานนั้นละลายค่ะใส่ลงไปค่ะแล้วก็ใส่นะคะในส่วนของโดยจอผัดนะคะทุกอย่างให้เข้ากันนะคะแล้วชิมรสตามชอบจะเสิร์ฟแค่นี้ก็ได้ผัดถั่วฝักยาวนะคะหมูนะคะขมิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคนทานคีโตค่ะแค่นี้นะคะเราก็จะได้เมนูง่ายๆกันเลยค่ะผัดหมูขมิ้นนะคะถั่วฝักยาวคีโตแบบทำง่ายจริงๆค่ะกดติดตามช่องเราด้วยนะคะเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ